ใครที่กำลังมองหา C250 Coupe อยู่นะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะกับรถของเราในวันนี้ค่ะปีใหม่ไม่น้อยสุดๆค่ะเลขไม่เพียง 15,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะแถมต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายเกียร์ 9 Speed นะคะซึ่งจะช่วยในการทดเกียร์เนี่ยกระชับขึ้นนะคะขับขี่นิ่มนวลกว่าแล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยค่ะและต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยมาในสีขาวเบาะแดงยอดนิยมที่ทุกคนตามหาอยู่ด้วยค่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมความสวยของรถกันเลยดีกว่าค่ะกับคันนี้เลยค่ะ C250 Coupe AMG ของเรานะคะเลขไม่น้อยสุดๆค่ะคันนี้นะคะมาในสีขาวโพลาร์ไวท์ค่ะภายในเนี่ยมาพร้อมกับเบาะสีแดง Canberry Red นะคะในส่วนของด้านหน้านะคะก็มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ Diamond Grille ค่ะและตราสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ที่เป็นแบบดาวกระจกนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะและในส่วนของไฟนะคะเป็นไฟแบบ LED Intelligent Light System นะคะซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็นไฟอัจฉริยะที่ปรับสูงต่ำอัตโนมัติค่ะแล้วก็ยังเลี้ยวโค้งตามการขับขี่อีกด้วยค่ะในส่วนของชุดแต่งรอบคันนะคะก็มาพร้อมกับ Body Part AMG Body Styling นะคะและในส่วนของล้อแม็กนะคะก็มาพร้อมกับล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วลาย Multi Spoke ค่ะที่เป็น Bi-Color ด้วยนะคะสีดำสลับกับสีโครเมียมค่ะเพิ่มความสปอร์ตคูเป้ของรถได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะคันนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับกล้องรอบคัน 360 องศาอีกด้วยค่ะและหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะสำหรับรถที่เป็นดีไซน์คูเป้นะคะก็จะมาพร้อมกับกระจกแบบเฟรมเลสนะคะซึ่งทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นค่ะคันนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Go นะคะแล้วก็ Hand Free Access นะคะเพียงเตะด้านหลังนะคะก็สามารถเปิดปิดฝาท้ายได้อัตโนมัติแล้วค่ะและด้านหลังนะคะก็ยังมีฝาท้ายไฟฟ้าอีกด้วยค่ะต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะขับสนุกสุดๆไปเลยค่ะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 2,000 ซีซี 211 แรงม้าค่ะและยังจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติใน C-Tronic อีกด้วยนะคะต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยได้ถึง 13-14 โลลิตรเลยค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจรถคันนี้ค่ะสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างขวามือของท่านตอนนี้ได้เลยค่ะสำหรับภายในของรถนะคะก็จะมาพร้อมกับเบาะดีไซน์สปอร์ตค่ะสี Canberry Red นะคะสวยมากๆสังเกตจากรอบคันนะคะก็จะตกแต่งมาในสีโทนเดียวกันนะคะซึ่งเป็นสีแดงนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ยังมี Memory Package ค่ะสามารถจดจำตำแหน่งของผู้นั่งด้านหน้าทั้งซ้ายและขวาได้ถึง3ตำแหน่งนะคะแล้วก็ยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester นะคะซึ่งเป็นเครื่องเสียง High End ของ Mercedes-Benz เลยค่ะในส่วนของโหมดการขับขี่นะคะคันนี้เนี่ยก็สามารถปรับได้ถึง5โหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus นะคะแล้วก็โหมด Individual ค่ะคันนี้เนี่ยก็ยังมีกล้องรอบคัน 360 องศานะคะและสำหรับตรงหน้าปัดเรือนไม้นะคะคันนี้เนี่ยก็ยังมี Head Up Display ค่ะซึ่งจะโชว์นะคะขณะที่เราขับขี่อยู่นะคะว่าตอนนี้เนี่ยรถขับขี่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะในส่วนของคอนโซลตรงกลางของรถนะคะมาในลายคาร์บอนเคปลาค่ะสวยมากๆนะคะและในส่วนของด้านหลังนะคะก็สามารถนั่งได้ถึง2คนเลยค่ะหลายคนอาจจะกังวลนะคะว่ารถที่เป็นคูเป้2ประตูเนี่ยจะนั่งลำบากหรือเปล่านะคะต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยสามารถนั่งได้เลยนะคะแบบสะดวกสบายเลยค่ะและในส่วนของตรงกลางตรงนี้นะคะก็ยังมีที่วางแก้วมาให้อีกด้วยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะเป็นรถปี 2018 ค่ะใหม่มากๆค่ะเลขไม่น้อยมากเพียง 15,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะและราคาสุดพิเศษนะคะที่BenKตั้งไว้เนี่ยอยู่ที่ 2,590,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะต้องบอกว่าพลาดคันนี้ไม่ได้จริงๆค่ะ
มือนใหม่จริงๆเลยนะคะกับรถของเราในวันนี้ค่ะที่สำคัญยังเป็นรุ่นสุดท้ายเกียร์อัตโนมัติ9 Speed นะคะและยังมาในสีขาวเบาะแดงสุดฮิตยอดนิยมอีกด้วยค่ะต้องบอกว่าหลายๆท่านตามหาอยู่นะคะถ้าท่านใดชอบนะคะให้รีบเข้ามาที่เบนซ์ NK เร็วๆเลยค่ะที่เบนซ์ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ